สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่บริษัท CenterStaging นะครับบริษัทนี้เนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะครับจะเป็นหัวใจหลักที่จะซัพพลายทางด้านเครื่องดนตรีไม่ว่าจะเป็นกลองเบสกีตาร์แล้วก็เครื่องเล่นดนตรีอื่นๆอีกนะครับที่จะใช้ในงานคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดวันนี้เราจะพาไปชมกันอย่างละเอียดเลยครับไปดูกันเลยครับรอมานานจดหมายไม่เคยจะมีรอเป็นปีไม่แชทมาบอกสักคำเลยพอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไรงอนทำไมไม่รู้ใครเป็นคนทำรอจนเบลอมันนั่งรอเธอประจำ What are some past work that you have done in the past few years? What kind of material have you been doing, stuff like that? Well, the niche of CenterStaging has been television. So the Grammy Awards, the American Music Awards, all the MTV Video Music Awards, MTV Music Awards. We label everything, so we know obviously what it is for what artist and what show. One little piece of tape. I took this one off. So 10 years ago, it came like a little ball. And over the years, we grew into a 400-pound monster. This represents every TV show, live show, festival that we've ever done at CenterStaging. So lots and lots of history. ล่าสุดเลยจะมีของพี่เบิร์ดติดอันนี้เลยเบิร์ดอิน USA ครับตอนนี้เราจะพาไปดูRehearsal Studio กันครับครับวันนี้เราต้องขอบคุณมิสเตอร์แคร์รี เจนเซนนะครับจาก CenterStaging ครับที่พาเราทัวร์กันทุกสถานที่เลยวันนี้พาไปดูกันหลายมุมมากเลยเพราะนั้นครับวันนี้บริษัท M150 ครับก็ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนนะครับผมก็จะมอบเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ Energy Drink M150 ให้กับมิสเตอร์แคร์รี เจนเซนครับ Very honored to be involved in the Bird production sponsored by M150. I love this drink. It is the best. Cheers. Cheers. Delicious, and I feel better already.